จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ทางทะเลจีนใต้ทางด้านตะวันออกของทางประเทศเวียดนามประกอบกับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้บริเวณทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้มีเมฆและมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นพีคที่สุดจากกระแสของลมเริ่มแปรปรวน 16-22 กุมภาพันธ์นี้จับตาคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกลมระดับบนพัดปกคลุมอยู่แถวทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมีลมจากทางใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เหนี่ยวนำความชื้นปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกส่งผลทำให้จะมีปริมาณของฝนเพิ่ม